สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนักบอลสายแฟชั่นเนาะช่วงนี้ก็ฟุตบอลโลกครับกำลังเข้มข้นเลยเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เรียบร้อยเลยอยากจะมาพูดถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็แฟชั่นฮะอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะหลังจากมีทำคลิปเสื้อบอลมาวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของแฟชั่นของนักฟุตบอลกันบ้างครับโดยจะเป็นการจัดอันดับครับ10อันดับนักฟุตบอลทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นมากที่สุดเนาะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่า10อันดับนี้จะมีใครบ้างก็จะมีตั้งแต่นักฟุตบอลที่เลิกเล่นไปแล้วก็มีเนาะที่เป็นตำแหน่งแล้วก็นักฟุตบอลที่ยังโลดแล่นอยู่เนาะแล้วก็ยังอยู่ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยจะมีใครบ้างเดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไล่จากอันดับ10แล้วกันเนาะไปจนถึงอันดับ1นะครับเริ่มจากอันดับ10กันเลยอันนี้ขอเป็นแบบรุ่นใหม่เลยแล้วกันเนาะ New Wave สายแฟชั่นที่มาแรงสุดๆฮะนั่นก็คือศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันนิกวอเทอร์มาเดอร์ครับผมในบอลโลกเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่แต่ว่าสไตล์การแต่งตัวเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดมาตลอดทั้งปีจริงๆเนาะเริ่มมาตั้งแต่ที่ผมเห็นก็อาจจะช่วงแบบปลายปีที่แล้วจนถึงช่วงปีนี้เขาเป็นนักบอลที่ตัวสูงสไตล์การแต่งตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายแต่ว่าดูดีฮะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนตัวสูงได้เลยในการแต่งตัวนะครับเขาจะเน้นสไตล์การแต่งตัวแบบมินิมอลหน่อยไม่ได้เยอะหรือว่ามากชิ้นสีสันฉูดฉาดอะไรแต่ว่าโดยรวมมันออกมาดูค่อนข้างดีแล้วก็มีได้ขึ้นนิตยสารนะฮะรวมไปถึงในรูปเซตโปรโมทเสื้อบอลของทีมชาติเยอรมันที่ผ่านมาเนี่ยนิวเทอร์มาเดอร์ก็เป็นคนแบบเบอร์ต้นๆเลยเนาะในการที่รูปของเขาเนี่ยถูกเอามาใช้ในการโปรโมทแล้วก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตจริงๆเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยนะฮะจะเห็นได้จากรูปที่เขาไปออกงานหรือแบบวันที่เขาไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาจะมีสไตล์รูปการแต่งตัวที่ค่อนข้างดูดีเลยแมทช์ได้ดีมากๆการเลือกสีจะมีความคลีนเนาะความเรียบแต่ดูดีฮะอันนี้เหมาะสำหรับใครที่มีส่วนสูงที่สูงมากๆแล้วอยากดูไอเดียการแต่งตัวแนวแบบเรียบๆไม่ต้องฉูดฉาดมากแล้วก็เป็นแฟชั่นที่เรียกได้ว่าร่วมสมัยกับยุคนี้แล้วกันนะฮะด้วยความที่เจ้านิกเนี่ยอายุก็ไม่ได้เยอะด้วยปีนี้ก็แค่24เองก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่เนาะการแต่งตัวก็ยังแบบเป็นวัยรุ่นของยุคนี้ฮะก็เป็นอันดับ10ของผมฮะท็อป10ของนักฟุตบอลสายแฟชั่นเรียบๆเนาะไม่ได้แบบตะโกนมากแต่ดูดีมีความเซอร์ดูเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะแต่งอะไรมากมายแต่ว่าออกมาแล้วมันดูดีก็ไปติดตามได้ครับ IG ของ Nick Watermader ต่อไปครับมาสู่อันดับที่9กันต่อเลยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือนักฟุตบอลเนาะแต่ว่าอาจจะเคยเห็นในตามสื่อแฟชั่นหรือตาม IG Pinterest ต่างๆนั่นก็คือแจ็คสันเออร์ไวน์ฮะปัจจุบันก็อายุ33ปีแล้วก็เล่นบอลโลกอยู่ด้วยตอนนี้ก็อยู่ทีมชาติออสเตรเลียนะฮะเรื่องของแฟชั่นเนี่ยภาพลักษณ์แฟชั่นเขาชัดเจนมากๆกับสไตล์การแต่งตัวที่เขาชอบเอาเสื้อบอลวินเทจมาใส่แล้วก็ด้วยรูปลักษณ์เนี่ยทรงผมไว้ผมยาวไว้หนวดมันให้ความแบบวินเทจมากๆสายวินเทจผมว่าน่าจะชอบแล้วก็ติดตามเขาอยู่แล้วน้องรวมไปถึงสายเสื้อบอลคลาสสิกเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะฮะปัจจุบันครับเขาสังกัดอยู่สโมสรซังเปาลีแล้วก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาบุนเดสลีกาเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ในทีมชาติก็เป็นกัปตันด้วยเช่นกันฮะก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยมีถ่ายนิตยสารแบบเยอะแยะมากมายนะฮะรวมไปถึงตอนนี้ก็เป็นนายแบบให้กับทาง Adidas ด้วยเนาะมีถ่ายแฟชั่นไปเยอะมากๆเคยถ่ายแบบกับแบรนด์ดังมากมายเนาะมีรีวายอย่างเงี้ยเกงยีรีวายนิสสันเมนเฮลแล้วก็แบรนด์สตรีทอีกเพียบเลยฮะตอนนี้ใครที่ชอบสไตล์แบบวินเทจหน่อยนะฮะผมว่าไปติดตามคนนี้เลยดีมากๆ IG เขาก็ลงรูปในการแต่งตัวอยู่บ่อยครั้งนะฮะรวมไปถึงสายเสื้อบอลด้วยแนววินเทจคลาสสิกแจ็คสันเออร์ไวน์นี่ผมให้เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะฮะของในฝั่งของนักฟุตบอลผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นรูปเนี่ยถ้าใครไม่เคยดูบอลหรือว่าไม่ได้ติดตามบอลเยอรมันเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือนักฟุตบอลแต่ว่าผมเชื่อว่าต้องเคยเห็นในสื่อแฟชั่นนิตยสารแฟชั่นคอนเทนต์แฟชั่นแน่นอนแจ็คสันเออร์ไวน์อันนี้ผมให้เป็นอันดับ9โอเคฮะต่อมากันที่อันดับที่8ครับอันดับที่8นี่จะเป็นนักฟุตบอลยุคแบบเก่าลงไปหน่อยเนาะอันนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วแขวนสตาร์ทไปแล้วแต่ถ้าพูดถึงชื่อของเขาเนี่ยทุกคนรู้เลยว่าเขาคนนี้แฟชั่นมากๆนั่นก็คือชิบริลซิเซ่ฮะอดีตศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลด้วยความโดดเด่นทั้งในสนามและนอกสนามเลยดีกว่าในสนามเนี่ยเราเห็นเขาชอบทำทรงผมสีสันแบบจี๊ดจ๊าดเนาะทรงแปลกๆมาแบบนับไม่ถ้วนนะฮะรวมไปถึงนอกสนามเนี่ยเขาก็มีผลงานเคยมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยนะฮะสำหรับชิบริลซิเซ่เนาะก็พอเป็นนักฟุตบอลรุ่นนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์การแต่งตัวที่ฮิตกันในช่วงนั้นแล้วกันมันก็จะมีความเป็นแบบสตรีทแวร์ฮิปฮอปประมาณนี้นะฮะเนาะส่วนปัจจุบันเขาก็ยังคงเห็นหน้าค่าตาในแบบสื่อแฟชั่นล่าสุดเขาก็เพิ่งไปขึ้นรันเวย์ให้กับ Adidas Y3 มานี่เองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสไตล์เนาะจัดจ้านทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเลยแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยผมชอบคาแรคเตอร์ของเขาณตอนนี้มากเนาะเขามีความนิ่งมากขึ้นการแต่งตัวอะไรเขาสไตล์เรียกได้ว่าเริ่มมีความเรียบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมว่ามันลงตัวมากๆเลยส่วนถ้าใครชอบแบบความแบบจี๊ดจ๊าดเนาะความซิ่งความแบบสีสันหน่อยอะไรเงี้ยไปดูตอนที่เขาเป็นนักบอลโอ้โหถูกใจกันแน่นอนฮะสำหรับชิบิลเซเซ่เนาะถือว่าโดดเด่นมากๆครับเรื่องการทำสีผมเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาเริ่มทำสีผมด้วยเช่นกันเนาะพวกสีแปลกๆต่างๆอันนี้ก็เป็นอันดับ8ครับผมชิบิลซิเซ่ครับมาต่อกันที่อันดับ7ครับระดับฝีเท้านี่ก็เรียกได้ว่าเป็นกองหลังระดับท็อปของโลกเลยเนาะเคยได้แชมป์โลกแชมป์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โหเรียกได้ว่ากวาดมาทุกแชมป์ในผลงานการค้าแข่งเนาะการเป็นนักเตะนอกจากฝีเท้าที่ดุดันแล้วเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์แฟชั่นเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะนั่นก็คือเซจิโอ รามอสครับผมกองหลังทีมชาติสเปนครับทรงผมเนี่ยก็ถือว่ารามอสก็มีทรงแบบแฟชั่นเยอะมากเนาะในสนามรวมไปถึงรอยสักที่เป็นจุดเด่นเลยแล้วก็รูปร่างหน้าตานี่เรียกได้ว่าโหเป็นนายแบบอีกคนของวงการฟุตบอลเลยเช่นกันนะฮะจะได้เห็นรามอสเนี่ยในสื่อแฟชั่นเยอะมากๆแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายแบบเดินแบบพวกนี้นะฮะเขาเป็นลุคแบบแบดบอยหน่อยเนาะผมยาวมีรอยสักแล้วก็แบรนด์ดังๆเนี่ยร่วมงานกับรามอสเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะแบรนด์แบบลักชัวรี่นะส่วนสไตล์การแต่งตัวเนี่ยก็มีความแบบโอมันนี่หน่อยๆนะฮะรามอสจะมีความเนี้ยบแต่ก็ไม่ได้ดูเนี้ยบจนเกินไปนะฮะเพราะว่าเขาเนาะรอยสักเขาแฟชั่นมากๆเลยนะฮะเป็นอีกคนที่ผมก็ตามไอจีแล้วก็ชอบดูแบบการแต่งตัวทรงผมที่สำคัญคือเขาหุ่นดีมากเขารักษาแบบร่างกายได้ดีสุดๆเลยแล้วก็มักจะได้เห็นนั่นแหละในสื่อแฟชั่นการถ่ายแบบอยู่บ่อยๆนะฮะเซจิโอ รามอสผมเป็นนักบอลที่เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วกับทุกยุคเนาะของการแต่งตัวต่อไปฮะมาที่อันดับ6กันบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับรามอสแหละเป็นสุดยอดกองกลางคนหนึ่งแห่งยุคเลยแล้วก็บุคลิกถือว่าโดดเด่นคนหนึ่งเช่นกันเนาะเขาจะค่อนข้างตรงข้ามกับรามอสที่มีความแบบไฮแฟชั่นลักชัวรี่แล้วก็มีความแบบแบดบอยเนาะแต่คนนี้เขาจะมาในลุคของความเท่นิ่งดูมีความคลาสสิกนั่นคืออันเดรปิโลฮะสุดยอดกองกลางของทีมชาติอิตาลีคิดว่าคนที่ดูบอลเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอันเดรปิโลผลงานมาสเตอร์พีซก็คือในช่วงบอลโลกปี2006ครับที่เขาพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์เนาะอันนั้นเป็นแบบโหเรียกได้ว่าเดอะแบกของอิตาลีเลยก็ว่าได้นะฮะโดยอันเดรปิโลเนี่ยเขาจะมีสไตล์การแต่งตัวที่แบบมีความนิ่งแต่เท่แล้วก็จะมีความเซอร์หน่อยจะให้ฟีลเหมือนพวกแบบอาร์ติสต์เขาไม่ได้ดูเหมือนนักบอลเลยทั้งในและนอกสนามการเล่นบอลเขาเนี่ยโอ้ก็ติดมากแล้วบุคลิกการแต่งตัวแฟชั่นก็ติดไม่แพ้กันเจอข้างนอกเนี่ยเห็นเขาแต่งตัวอาจจะดูไม่ออกเลยว่าคนนี้เขาเป็นนักฟุตบอลเนาะมันภาพการแบบใส่เชิ้ตใส่สูทไว้หนวดไว้เคราแต่งตัวเนียบโอมันนี่ถ้าเทียบกับรามอสเขาจะแบบแฟชั่นลักชัวรี่เห็นเพชรระยับแต่ว่าปิโลเขาจะเป็นแบบควายเอสลักชัวรี่นิ่งๆเรียบๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ดูมีเสน่ห์มากๆฮะไม่ต้องมีแบบโลโก้แบรนด์อะไรบนตัวมากมายเนาะเยี่ยมเลยโอเคฮะต่อมากันที่อันดับ5กันบ้างอันดับ5มาบนโลกด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายของอาชีพค้าแข่งและเป็นศูนย์หน้ากึ่งปีกเพย์เมเกอร์ด้วยชาวบราซิลที่หลายๆคนบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยลีลาแซมบ้าคนสุดท้ายแล้วของบราซิลนั่นก็คือเนย์แมร์นะฮะแน่นอนว่าเนย์แมร์เนี่ยโหเขาดังมากๆแล้วก็ภาพลักษณ์แฟชั่นของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นทั้งทรงผมการเจาะหูรวมไปถึงการแต่งตัวนอกสนามที่จะมีความสตรีทฮิปฮอปภาพลักษณ์จะเป็นแบบสตรีทแวร์สนิเกอร์เฮดเป็นคนที่แบบสะสมของเยอะด้วยนะฮะเนย์แมร์ใครที่ชอบสายสตรีทเนี่ยผมว่าน่าจะรู้จักเนย์แมร์อยู่แล้วเนาะเขาก็ร่วมงานกับแบรนด์ดังเยอะแบรนด์สตรีทแบรนด์ไฮเอ็นก็มีแบรนด์เนมก็มีในงานแฟชั่นโชว์เนี่ยเนย์แมร์มักจะได้แบบถูกเชิญไปอยู่บ่อยๆรวมไปถึงเคยมีคอลแลบของเขากับพูม่าทุกแบรนด์ผมว่าอยากร่วมงานกับเนย์แมร์แน่นอนเพราะว่าเขามีความบุคลิกดีหน้าตาถือว่าโอเคนะแล้วก็ไลฟ์สไตล์แฟชั่นค่อนข้างดีเลยต่อมากันที่อันดับที่4ครับคนนี้ถือว่ามาแรงแห่งยุคนี้ถ้าพูดถึงแฟชั่นต้องนึกถึงคนนี้เลยแบ็คขวาครับทีมชาติฝรั่งเศสนั่นก็คือคุนเด้ฮะขึ้นปกนิตยสารมาแล้วโอ้โหนับไม่ถ้วนรวมไปถึงการแต่งตัวมารายงานตัวเนาะซ้อมของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยคุนเด้เรียกได้ว่าเป็นคนนำเทรนด์เลยแหละเวลาทีมชาติฝรั่งเศสมีซ้อมเรียกตัวอะไรเงี้ยจะเห็นภาพคุนเด้ก่อนใครเสมอแล้วก็ผมว่าน่าจะคนแรกเลยนะที่เขาแต่งตัวแบบแฟชั่นแล้วทุกคนรอถ่ายจนตอนนี้ทีมชาติฝรั่งเศสเวลารวมตัวเนี่ยเหมือนรันเวย์แฟชั่นไปแล้วทุกคนตอนนี้คือแบบโหจัดเต็มมากๆเป็นนักบอลยุคใหม่ที่โดดเด่นด้านแฟชั่นที่สุดแล้วก็ว่าได้นะสำหรับคุนเดย์เขาได้ร่วมงานตั้งแต่แบรนด์สตรีทไปจนถึงแบรนด์เนมแบรนด์ไฮเอ็นแล้วก็ลุคแต่งตัวเขามีความผสมผมว่าเขามีความผสมผสานระหว่างสตรีทแล้วก็ความลักชัวรี่ได้ค่อนข้างลงตัวเลยแล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวเป็นเขารู้ว่าเขาควรจะใส่อะไรเพื่อให้รูปร่างเขาดูดีเนาะผมว่าใครที่อยากแต่งตัวแล้วอยากดูแบบหุ่นดีสมส่วนอะไรเงี้ยไปดูคุนเดย์แต่งตัวผมว่าน่าจะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาจะชอบใส่กางเกงแบบเอวสูงหน่อยขาอาจจะมีแบบขากระบอกใหญ่บ้างขาแฟร์บ้างเนาะแล้วแต่แล้วก็รวมไปถึงทรงผมที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แว่นตาด้วยคุนเดย์เขาชอบใส่แว่นแบบเท่ๆอยู่ตลอดเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงแฟชั่นนักบอลในยุคนี้คุนเดย์ผมว่าเป็นชื่อแรกๆที่ทุกคนน่าจะนึกถึงแน่นอนคนสายแฟชั่นเนี่ยต่อให้ไม่ได้ดูบอลนะผมว่าเห็นคุนเดย์แล้วอาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าต้องเคยเห็นจากสื่อแฟชั่นอย่างแน่นอนโอเคฮะต่อมาเข้าสู่ท็อป3กันแล้ว3คนนี้นี่ก็โดดเด่นทุกคนอันดับ3เนี่ยอีกคนที่มีความวินเทจมากๆตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆฮะนั่นก็คือเฮกเตอร์เบเยลินครับผมแบ็คขวาก็เคยอยู่กับทั้งอาร์เซนอลปัจจุบันเขาก็ยังเล่นอยู่นะฮะอยู่กับรูเบติสเรื่องของฟุตบอลเนี่ยหลังๆผมว่าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะสำหรับชื่อของเบเยลินแต่ว่าถ้าในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยมันสวนทางกันมากๆเลยแฟชั่นเนี่ยด้วยความที่อายุมากขึ้นเนี่ยในส่วนของฟุตบอลอาจจะไม่ได้แบบเป็นช่วงที่กำลังพุ่งหรือกำลังรุ่งแล้วแต่
แฟชั่นน่ะโดดเด่นมากๆทั้งทรงผมทรงมุลเลตของเขาเนี่ยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยรวมถึงการไว้หนวดที่แบบเปลี่ยนลุคเลยนะแต่งตัวสไตล์แบบยุค 90 เขาจะมีความคล้ายๆกับแจ็คสันเออร์ไวน์เนาะแต่ว่าแจ็คสันเออร์ไวน์เนี่ยเขาจะเด่นในด้านของเสื้อบอลมากกว่าเนาะความเป็นโบล็อกคอแต่ว่าบีลินเนี่ยเขาจะมีความเก่ามากกว่าเขาหน้าตาเขาดูแบบเหมือนคนออกมาจากยุคเก่าเลยอาจจะด้วยทรงผมเนาะที่มันเป็นลอนแล้วก็มุลเลตด้วยมันเป็นทรงที่ถ้ายุคนี้ก็จะนึกถึงเบเยลินเป็นคนแรกส่วนผลงานเขาก็เคยมีทั้งไปเดินแบบเคยขึ้นรันเวย์ของลุยส์วิกตองมาแล้วเขาก็อินเรื่องแบบพวกซัสเทนมากเขาเคยไปทำคอลแลบครับกับ H&M แล้วดีไซน์คอลเลคชันของตัวเองในชื่อ Edition by Hector Bellerin นะฮะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเนาะเพราะแบรนด์ที่แบบขายแมสอย่าง H&M ยังดึงไปร่วมงานด้วยภาพลักษณ์แฟชั่นแล้วก็ความซัสเทนของ Bellerin เนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยแล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยนะฮะ Bellerin เนี่ยทั้งแบรนด์แฟชั่นแบรนด์กีฬาก็มีนะฮะไปตามดูได้เนาะใครที่เป็นแฟนของ Bellerin เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาเท่มากๆสไตล์ชัดเจนมากแล้วก็มีอิทธิพลแล้วก็มีส่วนร่วมกับวงการแฟชั่นค่อนข้างเยอะก็เป็นอันดับ3ครับผมต่อไปอันดับ2ครับอันดับ2เนี่ยใครจะไปคิดว่าจะเป็นนักเตะของทวีปเอเชียผมว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นผมเนี่ยต้องเคยตัดผมตามนักบอลคนนี้แน่นอนนั่นก็คือฮิเดโตชินากาตะนะฮะเพลย์เมเกอร์กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับตำนานของญี่ปุ่นเลยก็ได้เนาะในยุคนั้นนะฮะนากาตะนี่เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่แบบโหสุดๆมากๆเลยเรียกได้ว่าเขาคือเดวิดเบคแฮมของฝั่งเอเชียแล้วก็ที่ผมบอกทรงผมเขาเนี่ยรุ่นผมเนี่ยน่าจะเคยตัดตามแน่นอนเพราะว่านากาตะครับเขาจะชอบตัดผมทรงเกรียนๆหน่อยเนาะซึ่งโรงเรียนมัธยมสมัยก่อนมันต้องไว้ผมสั้นซึ่งเด็กรุ่นผมเนี่ยต้องตัดทรงนี้กันแบบโอ้โหแน่นอนเนาะมันจะมีความแบบไถข้างๆเกรียนๆเนาะไถข้างหน้าขึ้นไปนิดนึงแล้วก็จะมีแหลมๆตรงเนี้ยซึ่งทรงเนี้ยเมื่อก่อนผมจะชอบไปลาแถวโรงเรียนชอบเรียกว่าทรงสโลปครับตัดทรงสโลปจนช่างเขาแบบจำได้ผมตัดทรงนั้นอยู่แบบพักนึงเลยช่วงม.ปลายซึ่งนากาตะเนี่ยที่ได้อันดับ2ด้วยความที่เป็นคนเอเชียด้วยเนาะแล้วก็ยุคแบบ90-2000เนี่ยคนยุโรปอาจจะไม่ได้ยอมรับคนเอเชียเท่าไหร่แต่ว่านากาตะเนี่ยไปทำให้คนฝั่งยุโรปครับยอมรับในฝีเท้าเนาะของนักฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วก็นักฟุตบอลเอเชียเป็นคนที่เบิกทางคนแรกๆเลยก่อนที่จะมีชินจิคากาวะปาร์คจีซุงมีนากาตะนี่แหละที่ไปโลดแล่นเนาะการแต่งตัวเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจัดจ้านมากๆทั้งการแต่งตัวทรงผมจนแบบว่าได้ไปถ่ายโฆษณากับแบรนด์ระดับโลกมากมายแล้วก็ไปร่วมงานแฟชั่นวีคครับตั้งแต่แบบช่วงยุค 90 เนี่ยนากาตะเขาไปมาแล้วสุดยอดมากๆครับสำหรับนากาตะเนาะใครที่เกิดทันหรือว่าทันยุคนั้นเนี่ยป้ายโฆษณาเนาะแม้กระทั่งในประเทศไทยเนาะจะเห็นนากาตะเยอะมากๆรวมไปถึงรูปในร้านตัดผมเราก็จะเห็นนากาตะเนี่ยเป็นแบบตัดผมแน่นอนใครเคยเห็นมาคอมเมนต์กันได้นะฮะโดยปัจจุบันเนี่ยดูใน IG เนาะเขาก็เริ่มไปแบบว่าวิถีชีวิตแบบธรรมชาติเนาะมีแบบจับปลาทำประมงทำเกี่ยวกับพวกเกษตรอะไรพวกนี้ก็สไตล์การแต่งตัวณปัจจุบันก็จะมีความแบบเวิร์กแวร์เนาะแจ็คเก็ตยีนกางเกงยีนอะไรเงี้ยยังเท่อยู่ไปดูใน IG ก็ได้ครับนากาตะใครที่คิดถึงหรือแบบอยากไปติดตามไปดูกันได้ฮะฮิเดโตชินากาตะครับผมอันดับที่2ครับต่อไปฮะอันดับที่1คนนี้จะเป็นใครไปได้ฮะนอกจากเดวิดเบคแฮมครับผมไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะแล้วกันสำหรับอันดับ1และคิดว่าหลายๆคนน่าจะเดาได้อยู่แล้วเป็นนักบอลที่ผมชื่นชอบด้วยถ้าไม่มีเบคแฮมนะผมอาจจะไม่ได้มาทำคลิปแฟชั่นหรือว่ามาทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองก็ได้เรื่องแฟชั่นเนี่ยมันเริ่มมาจากเบคแฮมเลยและแน่นอนเขาโดดเด่นมาตั้งแต่วัยรุ่นในสนามเนี่ยเรื่องทรงผมก็จัดจ้านผ่านมาทุกทรงแล้วตอนนั้นเนี่ยเบคแฮมตัดทรงอะไรผู้ชายทั้งโลกนี่ต้องแบบไปตัดตามแบบเยอะมากๆรวมไปถึงแบรนด์ต่างๆโหแน่นอนอยู่แล้วเบคแฮมเขาถ้าพูดเรื่องแฟชั่นยังไงเขาก็คืออันดับ1ทั้งเรื่องภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตาความสำเร็จฝีเท้าทุกแบรนด์อยากได้ตัวไปแน่นอนแล้วตอนนี้เขาก็เรียกได้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่รวยที่สุดแล้วนะก็เนี่ยแหละด้วยความแฟชั่นภาพลักษณ์ที่เขาแบบดูแลตัวเองดีมาตลอดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะภรรยาอย่างวิกตอเรียด้วยเนาะที่เขาแบบค่อนข้างจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วในเรื่องของแฟชั่นทุกภาพที่เบคแฮมไปไหนต่อไหนเนี่ยปาปารัสซี่ถ่ายโหทุกวันนี้ดูแล้วยังเท่อยู่เลยแล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองเนาะเขามีทำแบรนด์แว่นแบรนด์น้ำหอมผมว่าเบคแฮมเนี่ยน่าจะทำมาแล้วทุกอย่างแหละถึงขนาดไปซื้อสโมสรฟุตบอลได้ประมาณนี้ครับผม10อันดับนักฟุตบอลสายแฟชั่นมีข้อเสนอแนะข้อคิดยังไงก็มาคุยกันได้เนาะหรือว่าผมมีตกหล่นใครไปเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้อันนี้เป็น10คนที่ผมแบบนั่งลิสต์มาอยู่สักพักเหมือนกันเนาะมีเอาคนนั้นเข้าคนนี้ออกแต่ก็พยายามเลือก10คนที่ผมมองว่าเขามีอิทธิพลกับแฟชั่นจริงๆโดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะนักฟุตบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยที่แบบความเป็นแฟชั่นมันยังไม่ได้โอเพ่นเหมือนทุกวันนี้เนาะทุกวันนี้ผมว่านักบอลรุ่นใหม่แฟชั่นกันเยอะหลายคนแต่งตัวเก่งๆมีค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าในยุคเก่าๆเนี่ยโหถ้าย้อนกลับไปแบบ30 ปีที่แล้วถ้ามีคนถามว่าฟุตบอลหรือเสื้อบอลเนี่ยมันจะมาเป็นแฟชั่นได้ไหมหรือฟุตบอลกับแฟชั่นมันจะคอลแลบกันได้ไหมผมคิดว่า30 ปีที่แล้วคนอาจจะมองว่ายากไม่มีทางเนาะแต่พอมีเดวิดเบคแฮมมีนากาตะที่เขาเริ่มแบบทำให้คนสนใจภาพลักษณ์ของนักบอลมากขึ้นนะรวมไปถึงนักบอลเองเนี่ยก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นสนใจแฟชั่นกันมากขึ้นด้วยมันก็เป็นอีกรายได้แล้วกันผมว่าเนาะที่เขาสามารถหาได้จากตรงนั้นแล้วก็เป็นอินสปายให้กับหลายๆคนได้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมกันจนจบใครเชียร์ทีมไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าบอลโลกปีนี้ทุกคนเชียร์อะไรกันสำหรับผมเนี่ยทีมที่เชียร์ตกรอบไปแล้วญี่ปุ่นเนาะเยอรมันแชมป์เสื้อสวยผมเนี่ยร่วงไปแล้วไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ